ในส่วนของ Keycap นะครับผมก็ใช้จากตัวแป้นพิมพ์เก่าๆ2ตัวนะครับก็จะมีตัวของ Anpro 2 กับ Razer Black Widow 2016 มั้งน่าจะใช่นะครับเพราะนานมากแล้วก็เจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผมก็ยังไม่ค่อยได้ใช้มากเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นก็คอมเมนต์มานะครับส่วนใครที่ดูถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กด Follow เป็นกำลังใจให้ด้วยครับไปฟัง Sound Test กันครับ